IT ประจำบ้านสวัสดีครับคลิปนี้มี 4G LTE จาก D-Link มารีวิวแล้วก็ทดสอบให้ชมนะครับตัวนี้เป็นขนาดเล็กแต่ว่าสัญญาณแรงนะมี4เสานะครับเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานทั่วไปการใช้งานในรถในบ้านแล้วก็พกพาสะดวกตัวเล็กๆนะครับโดยจุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือมี4เสานะครับเป็น external antenna ตัวนี้แล้วก็เสาของ Wi-Fi เนี่ยเป็น5 dBi นะครับถือว่าแรงมากเลยนะรองรับ WPA3 ตัวนี้เป็นการใส่รหัสเวอร์ชั่นใหม่นะครับเป็น Nano SIM แล้วก็จุดหนึ่งก็คือสามารถที่จะปล่อยสัญญาณความเร็ว300 Mbps ซึ่งตัวนี้จะจ่ายได้เฉพาะคลื่น 2.4 นะครับแต่ก็สามารถที่จะใช้งานได้ทั่วไปโดยปกติฟังก์ชันของเขาเนี่ยก็คือเอามาใช้งานในจุดที่เป็นการใช้งานกับสมาร์ทโฮมในบ้านทั่วไปแล้วก็พื้นที่ที่การชนของสัญญาณไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะในรถเนี่ยค่อนข้างเหมาะเลยสังเกตดูฟังก์ชันของเขานะครับด้านล่างตรงนี้ก็คือจะเป็น Wireless Speed N 300นะครับแล้วก็ Coverage Area ก็คือพื้นที่ในการส่งสัญญาณของเขาค่อนข้างกว้างเนื่องจากเสาสัญญาณแรงแล้วก็มี4เสานะครับรับสัญญาณได้ดีเพราะว่า2เสาเป็นของ 4G LTE อีก2เสาเป็นของ Wi-Fi นะครับฉะนั้นแรงมากๆแน่นอนนะครับแล้วก็ถัดมาตรงนี้เป็น Advanced Cyber Defense ก็คือเขาจะมี Firewall ในตัวแล้วก็มีฟังก์ชันในการเพิ่ม Security นะครับมี2พอร์ตหนึ่งเป็นพอร์ต WAN อีกพอร์ตหนึ่งเป็นพอร์ต LAN เดี๋ยวมาดูกันนะครับสามารถรองรับ Wi-Fi ได้32 User ใส่ Nano SIM นะครับเป็นรุ่น DWR-M905 นะครับรุ่นนี้ก็ขนาดเล็กส่วนฟังก์ชันของเขาก็ตามนี้ครับเป็น 4G LTE WCDMA ก็คือ 3G รองรับได้ทั้งหมดแต่ส่วนใหญ่ก็เขาสามารถที่จะฟิกแบนด์ได้ก็คือสามารถล็อกได้ว่า 4G หรือ 3G เท่านั้นอะไรประมาณนี้นะครับโดยที่ฟังก์ชันทั่วไปก็ตามนี้ผมก็ลองเช็คดูแล้วเขาเป็น VPN Client ได้ด้วยนะสามารถที่จะรองรับการทำเป็น Gateway VPN เพื่อหมุนไปหาออฟฟิศอะไรประมาณนี้เอาไปทำเป็นเราเตอร์ของสาขาก็ได้ซึ่งถ้าเอาไปทำเราเตอร์ของสาขาเนี่ยก็จะมีในเรื่องของสามารถที่จะเพิ่มอินเทอร์เน็ตเส้นหลักเราก็เอาตัวนี้ไปเป็นสแปร์ถ้าอินเทอร์เน็ตเส้นหลักดาวก็คือเขาจะสามารถดึงอินเทอร์เน็ตจากซิม 4G มาเป็นอินเทอร์เน็ตให้ยูเซอร์ใช้งานได้นี่คือหลักการของเขาที่ D-Link รุ่นนี้ออกแบบมาก็คือสามารถทำเป็นสแปร์ได้นะครับ Dual Active Wi-Fi แล้วก็ Failover นะครับตรงนี้แหละ Failover Set Mobile All Wi อะไรพวกนี้ครับตรงนี้คือจุดเด่นของ D-Link หลายตัวนะหลายรุ่นที่ทำออกแบบนี้ก็คือเราเชื่อมต่อกับเราเตอร์บ้านผ่านสายพอร์ต WAN นะครับแล้วก็เอาพอร์ต LAN ไปใช้ให้กับเครื่องในออฟฟิศในบ้านถ้าเกิดว่าอินเทอร์เน็ตเส้นหลักของเราดาวพอร์ต WAN หายเขาก็จะเอาอินเทอร์เน็ตจาก 4G LTE จากซิมมาให้ยูเซอร์ใช้งานตรงนี้ก็ค่อนข้างเป็นจุดเด่นนะครับฟังก์ชันด้านหลังก็คือตรงนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว150/50นะครับแล้วก็จุดนี้32 Wireless N 5 dBi อันนี้เป็น Security นะครับ2พอร์ตแล้วก็ Internet Failover เนี่ยครับนี่คือจุดเด่นของเขานะครับจุดเด่นที่ผมเล่าไปเมื่อสักครู่ทำให้อินเทอร์เน็ตไม่หลุดนะครับยูเซอร์ไม่ต้องห่วงเลยถ้าเอาตัวนี้ไปให้ยูเซอร์ใช้งานเวลาไปประชุมต่างพื้นที่เวลาที่เราออกพื้นที่ไปสาขาอะไรพวกนี้ครับก็ถ้าเจอแบบเนี้ยเขาสบายอยู่แล้วนะครับก็คิดว่าออกแบบมาได้ถูกจังหวะถูกเวลาพอดีเนื่องจากว่าช่วงเนี้ยเขาให้ความสำคัญกับอินเทอร์เน็ตนะครับสังเกตดูสมัยก่อนสังเกตดูรุ่นแรกๆยี่ห้ออื่นเนี่ยจะไม่มีฟังก์ชัน Internet Failover นะครับตอนนี้เขาทำ Internet Failover มาก็ผมค่อนข้างชอบฟังก์ชันนี้เหมือนกันลักษณะการเชื่อมต่อครับก็ตามนี้นะครับหยุดคลิปได้แต่ละพอร์ตคืออะไรบ้างนะครับภายในกล่องนะครับก็จะมีเราเตอร์ตัวนี้เป็นเราเตอร์ตัวเล็กๆนะครับนี่ขนาดเล็กมากเทียบกับมือผมนะถือว่าโอเคเบาๆไม่ใหญ่มากเวลาใช้งานก็คือวางตั้งอย่างนี้เลยครับประมาณนี้มีพอร์ตด้านหลังตัวนี้เป็น Nano SIM ตัวนี้เป็น WPS นะครับหรือ Reset ขึ้นอยู่กับการกดนะครับแล้วก็พอร์ต LAN พอร์ต WAN ตัวนี้เป็นเสียบ Power หมดแล้วไฟก็จะมีไฟสัญญาณ Power นะครับเปิดอินเทอร์เน็ต Wi-Fi แล้วก็พอร์ต LAN ก็มองว่าเป็นมาตรฐานระบายความร้อนได้ดีมากเพราะว่ารูที่เห็นตรงเล็กๆพวกนี้คือรูระบายอากาศเย็นเข้าด้านล่างอากาศร้อนขึ้นด้านบนอันนี้โอเคชอบครับแบบนี้ถือว่าน่าจะระบายอากาศได้ดีในกล่องมีสายแลนมาให้นะครับเป็นสายแลนสีเหลืองก็โอเคครับสั้นๆประมาณ1.5 เมตรนะครับ
แล้วก็ถัดมาอะแดปเตอร์ครับอะแดปเตอร์เป็นแจ็คเล็กนะครับตัวนี้เป็นแจ็ค 3.5 นะมาดูสเปคอะแดปเตอร์นิดนึงนะครับเสียบไฟบ้านได้เลยไฟขาออกเป็น 12 โวลต์ 1 แอมป์นะครับด้านล่างตรงนี้ 12 โวลต์ 1 แอมป์ก็คือใช้กับไฟรถยนต์ได้เลยแต่ต้องเป็นแจ็คเล็กเสียบจากไฟรถยนต์ที่เป็นที่จุดบุหรี่แปลงมาเป็นแจ็คเล็กก็สามารถใช้กับเราเตอร์ตัวนี้ได้เลย 12 โวลต์ 1 แอมป์นะครับเป็นขากลมนะโดยรวมถือว่าเป็นสเปคที่ค่อนข้างครอบคลุมหลายๆลักษณะการใช้งานนะครับผมก็คิดว่าตัวนี้ก็น่าจะใช้งานได้ดีเดี๋ยวมาทดสอบกันว่าเขาสามารถใช้ได้เร็วขนาดไหนแล้วก็สามารถที่จะตั้งค่าได้ง่ายหรือเปล่านะครับลักษณะการใช้งานการเชื่อมต่อก็ตามนี้เนี่ยแหละครับสามารถที่จะเชื่อมต่อผ่านมาทางอินเทอร์เน็ตบ้านถ้าใครมีอินเทอร์เน็ตบ้านอยู่แล้วสามารถที่จะเอาตัวนี้เป็นสแปร์นะครับเอาอินเทอร์เน็ตบ้านเข้าพอร์ตแวนแล้วก็ผ่านตัวนี้เป็นเกตเวย์อีกชั้นหนึ่งนะครับเราเตอร์ย่อยแล้วก็ผ่านแลนออกมาให้เครื่องใช้งานถ้าเกิดว่าอินเทอร์เน็ตบ้านหายเส้นนี้หายกลายเป็นว่าเขาจะเอาอินเทอร์เน็ตจากสัญญาณ 4G มาให้แลนใช้งานนะครับเป็นอินเทอร์เน็ต2ทางนะทางอินเทอร์เน็ตบ้านแล้วก็ทางอินเทอร์เน็ตซิมนะครับสามารถที่จะสแปร์เฟลโอเวอร์มาให้ในบ้านใช้งานการตั้งค่าก็ผ่านเว็บเบสแบบนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มใช้งานแล้วก็ตั้งค่ากันครับในการใส่นาโนซิมนะครับสังเกตดูขั้วทองแดงโผล่มาจากด้านล่างเราก็ใส่ตามท่านี้เลยครับสังเกตดูรูปลูกศรนะครับค่อยๆเสียบเข้าไปประมาณนี้นะครับเราค่อยๆกดเข้าไปโอเคผมไม่แน่ใจว่าเขาจะแก๊กเข้าไปหรือเปล่านี่นะครับกดเข้าไปเขาจะแก๊กเรียบร้อยแล้วเบาๆแล้วก็อยู่ท่านี้นะครับพร้อมใช้เสียบอะแดปเตอร์ครับแล้วก็เสียบอะแดปเตอร์กับเราเตอร์ครับโอเคตัวนี้ไม่มีปุ่มเปิดนะครับเสียบอะแดปเตอร์เขาก็ไฟเข้าทันทีตอนนี้ไฟ power ติดแล้วครับเป็นไฟสีเขียวอ่อนนะครับรอสักครู่โอเคไฟ Wi-Fi มาแล้วถือว่าเร็วดีนะอินเทอร์เน็ตกำลังมาครับตอนนี้ไฟขึ้นเป็นสีแดงแล้วครับโอเคตอนนี้อินเทอร์เน็ตติดแล้วอินเทอร์เน็ตก็เป็นไฟสีเขียวหมดแล้วทั้ง3ดวงนะครับก็โอเคแล้วชื่อ Wi-Fi เริ่มต้นจะอยู่ด้านล่างนะครับตามที่เขาเขียนสเปคเป็นโมเดล DWRM905 นะครับเป็น Cat4 LTE router สังเกตดูตัวนี้ก็จะมีข้อมูลต่างๆเหล่านี้รวมถึง user ด้วยเราต้องเข้าตั้งค่าที่ IP 0.1 ตัวนี้นะครับ username admin password ตามนี้ส่วน Wi-Fi ก็คือจะเป็น SSID D-Link C668 password ก็ตามนี้password default ค่อนข้างยากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อตอนนี้มาแล้วครับเจอแล้วเป็น D-Link C668 นะครับคราวนี้ก็ใส่รหัสครับใส่รหัสแล้วก็กดเชื่อมต่อครับโอเคกำลังรับ IP นะครับเรียบร้อยแล้วลองทดสอบกันครับจากนั้นไปที่ Speed Test ครับโอเคมาแล้วตอนนี้ก็เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแล้วนะครับกับ AIS ทดสอบความเร็วครับตอนนี้ผมใช้ซิม AIS นะครับปกติซิม AIS ตัวนี้คือเป็นแพ็กเกจ Unlimited นะครับการใช้งานก็ขึ้นอยู่กับช่วงของสัญญาณว่ามีการดึงกันมากน้อยแค่ไหนนะครับของผมเนี่ยพื้นที่อยู่ค่อนข้างไกลปกติแล้วอินเทอร์เน็ต 4G ของ AIS ไม่เร็วอยู่แล้วนะครับทดสอบอีกครั้งครับได้ความเร็วแค่10 เมกนะครับความเร็วดาวน์โหลดแค่นี้ผมไม่แน่ใจว่าไปอั้นที่ตรงไหนหรือเปล่าปกติควรจะประมาณ 16-20 เมกนะครับลองทดสอบกับอินเทอร์เน็ตซิมฟินโมบายนะครับตัวนี้เป็นในเครือ DTAC นะครับ
แนะนำว่าในการเปลี่ยนซิมให้ปิดเราเตอร์ก่อนนะครับผมลองถอดซิมเปลี่ยนโดยที่ไม่ปิดเราเตอร์ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับผมจะปิดเราเตอร์แล้วก็เปิดใหม่นะครับโอเคเชื่อมต่อได้แล้วครับสังเกตดูไฟอินเทอร์เน็ตสีเขียวนะครับตอนนี้เป็นซิมฟินโมบายเชื่อมต่อเน็ตครับต่อที่ D-Link C668 แล้วนะครับกลับไปที่ทดสอบสปีดโอเคเป็น D-Tag นะครับผมใช้ซิมของฟินโมบายที่ความเร็ว20 เมกะบิตเปอร์เซกนะครับก็เต็มเป๊ะเลยนะขึ้นลงเมื่อสักครู่ขึ้นไป22นะครับก็ได้ประมาณนี้ถือว่าเขาทำได้ดีถ้าอินเทอร์เน็ตแรงนะครับตอนนี้ iPad เชื่อมต่อ Wi-Fi D-Link C668 แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบสปีดใน iPad นะโอเคเชื่อมต่อแล้วนะครับเชื่อมต่อ D-Tag ครับโอเคก็ถือว่าเร็วดีครับสปีดเต็มเปี้ยเลยฟินโมบายของผมสปีดอยู่ที่20เมกะบิตเปอร์เซกนะครับทั้งอัปโหลดทั้งดาวน์โหลดก็ได้ดาวน์โหลดเต็มแต่ว่าอัปโหลดเกือบเต็มครับถือว่าโอเคครับเราเตอร์ D-Link รุ่นนี้ผ่านสำหรับเสา D-Tag เนี่ยอยู่ใกล้บ้านผมแต่ว่าเสา AS เนี่ยอยู่ค่อนข้างไกลนะครับก็เลยเท่านี้ถือว่าสามารถใช้งานได้ดีเดี๋ยวทดสอบฟังก์ชันกันครับในการเข้าตั้งค่าเราเตอร์รุ่นนี้ก็ให้คุณเชื่อมต่อโน้ตบุ๊กกับ Wi-Fi ของเราเตอร์รุ่นนี้ก่อนนะครับหลังจากนั้นพอเราเชื่อมโน้ตบุ๊กเข้ามายัง Wi-Fi แล้วเราสามารถปิงไปที่ IP 192.168.0.1 ได้นะครับให้คุณเปิดเบราว์เซอร์นะครับแล้วก็พิมพ์ http://192.168.0.1 แบบนี้ Enter ครับก็จะเห็นหน้าล็อกอินแบบนี้ให้คุณใส่ username เป็นแอดมินนะครับดูตามด้านหลังตรงนี้ก็จะมี username ในการเข้าเว็บตั้งค่าอยู่ username เป็นแอดมินแต่ password เนี่ย password default ค่อนข้างยากนะครับหลังจากพิมพ์ password แล้วก็ล็อกอินครับโอเคเข้ามาได้แล้วเป็นเว็บตั้งค่าของ D-Link DWR-M905 รุ่นนี้นะครับจะมีฟังก์ชันให้ดูค่อนข้างเยอะมี Visage ด้วยนะครับเป็นตั้งออโต้แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบผมก็จะมาดูส่วนต่างๆด้วยตัวเองนะครับดู Operation Mode ครับ Operation Mode ก็คือโหมดการใช้งานตัวเราเตอร์นี้มี3โหมดโหมด Gateway ก็คือเขาจะทำที่เป็นตัวกั้นเป็นทางออกนะครับแล้วมี NAT ฟังก์ชันอยู่ด้วยสามารถที่จะใช้เป็น VPN Client แล้วก็สามารถใช้ลักษณะของ WAN LAN Mode แล้วก็ PPOE DHCP มีใช้เป็น VPN Client ได้ด้วยตามนี้นะครับถัดไปมาดู Status มี MAC address มี Internet Type Default Gateway นะครับ Default Gateway ก็คือ IP ของอินเทอร์เน็ตบ้านผมนั่นเองเหมือนเขาเชื่อมต่อผ่าน WAN แล้วนะครับตัวนี้เป็น IP ของ WAN ผมมีการเสียบสายแลนจากอินเทอร์เน็ตบ้านมาใช้ตอนนี้เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูว่าถ้าอินเทอร์เน็ตบ้านมีจะได้สปีดเท่าไหร่ถ้าอินเทอร์เน็ตบ้านหลุดจะได้สปีดเท่าไหร่นะครับตอนนี้สังเกตดูก็ตามนี้ผมจะทดสอบเชื่อมต่อ WAN โหมดให้อินเทอร์เน็ตบ้านเข้าทางพอร์ต WAN แล้วก็พอร์ต LAN แล้วก็พอร์ต Wi-Fi ให้คอมพิวเตอร์เชื่อมต่อใช้งานนะครับเป็นลักษณะของการเอา D-Link ตัวนี้มาทำเป็นเราเตอร์ failover นั่นเองนะครับเขาจะมาอยู่ขั้นกลางระหว่างเน็ตบ้านกับ Client นะครับแล้วถ้าเกิดว่าอินเทอร์เน็ตบ้านดาวเขาก็จะปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ตจาก 4G มาให้เครื่อง Client ใช้นะครับผมสาธิตโดยการให้เครื่องคอมพิวเตอร์ที่ผมใช้อยู่ตรงนี้นะครับเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่ D-Link ตัวนี้ปล่อยออกมานะครับมาดูกันผมจะปิงผ่านไปยังอินเทอร์เน็ตบ้านแล้วก็ออกไปอินเทอร์เน็ตนะครับสังเกตดูค่อนข้างเร็วนะครับตัวนี้ผ่านอินเทอร์เน็ตบ้านนะแล้วก็ผมจะปิงไปยังเราเตอร์บ้านนะครับตัวนี้เป็น 192.168.10.1 คือเราเตอร์บ้านนะครับสังเกตดูการเชื่อมต่อเราเตอร์บ้านค่อนข้างเร็วนะครับแล้วทดสอบสปีดครับ
สังเกตดูสปีดนะครับโอเคอินเทอร์เน็ตบ้านผมความเร็วประมาณ50เมกะบิตนะครับตอนนี้เขาก็สามารถวิ่งไปได้ถึง62นี่ถือว่าเกินอินเทอร์เน็ตความเร็วเน็ตบ้านด้วยซ้ำไปก็โดยเฉลี่ยของผมวิ่งอยู่ที่ประมาณ60เมกะบิต per sec นะครับเป็นอินเทอร์เน็ตแบบคอปเปอร์นะผมอยู่ตึกนะครับสังเกตดูก็ได้เท่านี้แต่ถ้าเกิดเป็นอินเทอร์เน็ตผ่าน 4G จะได้ไม่เกิน20เมกนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบดึงพอร์ตแวนออกสังเกตดูเดี๋ยวผมจะยกให้ดูนะครับตอนนี้ผมเชื่อมต่อด้วยการเสียบพอร์ตแวนตัวนี้เป็นเน็ตบ้านมาผ่านพอร์ตแวนแล้วผมเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่ปล่อยออกมาจากเราเตอร์ตัวนี้นะครับก็ได้ตามนี้ตอนนี้เน็ตบ้านทำงานอยู่นะครับตอนนี้ไม่หลุดเลยนะตัวนี้คือไม่หลุดนะครับตัวที่เป็น 192.8.10.1 อันนี้คือเน็ตบ้านผมจะดึงเน็ตบ้านออกนะครับมาดูกันว่าเขาสามารถปล่อยอินเทอร์เน็ตได้ปกติหรือเปล่าสังเกตดูเน็ตบ้านหลุดตัวนี้นะครับเนี่ยเน็ตบ้านหลุดนะพอเน็ตบ้านหลุดไม่เป็นไรคอมผมก็ยังต่อเน็ตได้สังเกตดูปิงไทม์เปลี่ยนจาก40มิลลิเซกกลายเป็นประมาณ50-60มิลลิเซกนี่คือเป็นความเร็วอินเทอร์เน็ตที่ออกผ่าน 4G นะครับเขาไม่ได้ผ่านตัวเราเตอร์บ้านแล้วหาเราเตอร์บ้านไม่เจอผมจะทดสอบสปีดนะครับ Go อีกรอบหนึ่งสปีดควรจะเหลือแค่20เมกะบิต per sec นะครับเพราะว่าเป็นซิมของฟินโมบายได้แค่20ก็ประมาณนี้พอเข้าอยู่นิ่งๆแล้วสามารถที่จะรวมสัญญาณขึ้นไปได้ถึง24เลยนะครับ25เลยฟินโมบายโอเคมีปิงไทม์แกว่งเล็กน้อยตอนทดสอบสปีดนะครับสังเกตดูตอนนี้ก็ยังเชื่อมต่อเราเตอร์บ้านไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าผมถอดออกนะครับเป็นการ fail over อินเทอร์เน็ตนั่นเองถ้าเกิดว่าอินเทอร์เน็ตหลักดาวไปเขาจะเอาอินเทอร์เน็ตจากซิม 4G มาใช้งานแทนนั่นเองก็ถือว่าค่อนข้างเป็นทางเลือกนะสำหรับองค์กรขนาดกลางขนาดเล็กนะครับที่มีสาขาอยู่หลายที่เอาตัวนี้ไปช่วยด้วยเอาไปกั้นกรณีที่อินเทอร์เน็ตดาวอุปกรณ์ของคุณก็ยังสามารถเชื่อมต่อเน็ตได้นะครับถึงแม้ว่าบางทีอาจจะไม่ได้เข้าสำนักงานใหญ่เชื่อมต่อ VPN ไม่ได้แต่ก็ใช้ช่องทางที่เป็น 4G มันก็กลับมาสามารถเชื่อมต่อ VPN ได้เช่นเดียวกันนะครับก็แนะนำว่าหาช่องทางสำรองเอาไว้เผื่อกรณีที่เน็ตหลักดาวมีโอกาสดาวอยู่แล้วนะครับพอเน็ตหลักดาวเขาก็เอาอินเทอร์เน็ต 4G ซึ่งมาพร้อมอยู่แล้วนะอยู่ในเราเตอร์ตัวนี้อยู่แล้วมาใช้งานนะครับโดยรวมก็ถือว่าโอเคดีตรงนี้ก็ไม่ค่อยกินพื้นที่นะครับสามารถวางตรงไหนก็ได้วางง่ายด้วยแล้วก็ขนาดเล็กน่าจะอยู่ประมาณ15คูณ15เซนนะครับพื้นที่เสาใหญ่สามารถวางตรงกลางห้องหรือโต๊ะคิดเงินเอาไปใช้องค์กรขนาดเล็กกับเครื่องโพสต์หรือว่าเอาไว้ในรถก็ได้นะครับก็เอามารีวิวให้ชมประมาณนี้ทดสอบให้ชมแล้วก็สามารถที่จะเห็นฟังก์ชันข้างในตั้งค่าได้แล้วผมว่าตัวนี้ก็เป็นทางเลือกอย่างหนึ่งที่ไม่แพงนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการซิม 4G LTE มาใช้งานเน็ตทั่วไปแล้วมีฟังก์ชันพวกนี้อยู่สามารถสแปร์ทำเป็น fail over อินเทอร์เน็ตได้ด้วยทำเป็น VPN gateway ได้ด้วยก็ถือว่าโอเคดีครับตัวนี้น่าใช้ครับ D-Link DWR 905ครับผมท่านใดมีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวผมจะรีบทดสอบแล้วมาตอบให้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ